วัสดีค่ะวันนี้พบกับทางโอเวอร์วาอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเสนอไอเดียการทำของขวัญให้คนพิเศษในช่วงวันวาเลนไทน์รวมถึงเทศกาลอื่นๆอีกด้วยนะคะหรือจะสามารถนำไปประดิษฐ์เป็นของใช้ตกแต่งบ้านหรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะคะซึ่งวันนี้ที่เราจะมาทำนะคะจะเป็นขวดโหลแห่งความทรงจำค่ะซึ่งพระเอกของเราในวันนี้นะคะจะเป็นนี่เลยค่ะเป็นหินสีเรืองแสงนะคะอันนี้เนี่ยอเนกประสงค์มากๆค่ะจะไปใช้เป็นที่สนามหญ้าก็ได้นะคะเป็นตู้ปลาใส่ตู้ปลาก็ได้ค่ะหรือว่าใส่เป็นตกแต่งกระถางต้นไม้พื้นอะไรก็ได้ค่ะอันนี้ใส่ที่สระว่ายน้ำก็ได้นะคะอันนี้ตัวนี้ค่ะสามารถเรืองแสงได้นานสูงสุดนะคะ 6-10 ชั่วโมงนะคะหลังจากได้รับแสงสว่างจากหลอดไฟหรือว่าดวงอาทิตย์ที่มันเพียงพอแล้วนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยค่ะเป็นผลิตนะคะจากวัสดุเรซินนะคะซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะจึงเหมาะสำหรับการใช้งานทุกประเภทเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ต้องมีขวดโหลนะคะขวดโหลอยู่นี่เองค่ะขวดโหลที่เลิกมานะคะจะเป็นทรงแบบนี้นะคะเป็นขวดโหลค่ะแล้วก็มีคัตเตอร์กรรไกรมีสิ่งของแทนใจนะคะที่เลือกมาวันนี้ก็เป็นตัวหนังนะคะเป็นเรื่องแรกที่ไปดูด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นสกอตเทปค่ะสกอตเทปต้องมีนะคะเป็นปากกาสีนะคะแล้วก็เป็นกระดาษค่ะเลือกเป็นกระดาษก็เป็นกระดาษนะคะเอามาตัดเพื่อที่จะเป็นการ์ดที่จะเอามาแขวนไว้ตรงนี้ให้ดูเก๋ๆน่ารักนะคะค่ะเรามาเริ่มทำกันดีกว่านะคะขั้นตอนแรกก็อยากให้เอาหินสีค่ะใส่เข้าไปนะคะอันนี้แล้วแต่ปริมาณนะคะก็ที่เลือกทำอันนี้ให้กับคนพิเศษนะคะเพราะว่าเขาจะได้นึกถึงเรานะคะตอนกลางคืนค่ะเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยไอตัวหินสีเนี่ยค่ะมันก็ยังเรืองแสงอยู่ใช่ไหมคะก่อนนอนตอนนอนลืมตามาตัวนี้ก็ยังเรืองแสงอยู่นะคะจะใส่เดี๋ยวขอดูว่าจะใส่ประมาณเท่าไหร่ดีอันนี้ก็จริงๆกะเอาก็ได้ค่ะอยากใส่เท่านี้โอเคสำหรับเราว่าใส่แค่นี้ก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวขอเขียนการ์ดนะคะการ์ดก็นี่ค่ะก็ปากกาสีมาเขียนนะคะเพื่อให้เข้ากับเทศกาลนะคะก็เลยเลือกเขียนกระดาษว่าHappy Valentine นะคะเดี๋ยวเราจะเอาคัตเตอร์นะคะกรีดตรงนี้ค่ะให้มันเป็นรูนะคะเพื่อที่เราจะร้อยเชือกลงไปได้นะคะโอเคงั้นเราก็ร้อยเชือกกันดีกว่าเชือกร้อยลงไปกลางๆหน่อยก็ได้ค่ะร้อยเชือกลงไปนะคะไหนลองทาบว่าประมาณนี้โอเคไหมก็ถ้าได้เหลือนะคะก็ตัดค่ะตัดออกไปเลยนะคะเชือกถ้ามันเหลือขอโทษนะคะเดี๋ยวลืมใส่ตัวหนังค่ะตัวหนังนะคะเราใส่ลงไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวจะให้เห็นนะว่าเวลาใส่แล้วมันจะเป็นยังไงใส่ลงไปอย่างเงี้ยค่ะให้เหลือตรงช่องตรงกลางค่ะใส่ลงไปจะเห็น4มุมเลยตัวหนังเลยเลือกมา2อันนะคะโอเคไหมแล้วก็เราเอาเชือกเนี่ยร้อยลงไปเลยนะคะให้ติดอยู่ตรงข้างๆเจ้าขวดโหลค่ะแล้วก็เอาสกอตเทปนะคะแปะเอาไว้ด้านหลังเลยค่ะโอเคไหมหรือว่าอยากเพิ่มอะไรอีกดีดูแล้วเขาดีใจหรือยังสำหรับเราว่า
ยังขาดอะไรไปอีกนะคิดว่าอยากเพิ่มไอตัวเทียน LED อะค่ะดูตัวนี้นะคะก็มันจะเปลี่ยนสีไปตามเรื่อยๆนะคะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราลองใส่ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างถ้าใครมีคนพิเศษที่กลัวความมืดนะคะอันนี้แนะนำค่ะใส่ลงไปเลยอันนี้เนี่ยคุณสมบัติของตัวนี้นะคะคือกันน้ำได้ด้วยค่ะสามารถใส่ลงไปใต้น้ำได้นะคะสีตัวนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยค่ะเราใส่ลงไปตรงกลางเลยโอเคสำหรับเราว่าโอเคละพอแล้วแล้วก็ปิดไปเลยนะคะนี่เลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไอเดียการทำของขวัญพิเศษให้กับคนพิเศษในช่วงวาเลนไทน์นะคะอยากจะแนะนำนิดนึงค่ะคือหินสีเนี่ยค่ะสามารถนำไปประดับพวกแจกันได้หรือว่าเป็นอันนี้ก็ได้นะคะเป็นเหมือนกับกล่องดินสอค่ะแล้วก็อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เป็นตู้ปลาค่ะตู้ปลานี้ทางโอวาวานะคะก็มีจำหน่ายนะคะตู้ปลาอันนี้ค่ะสามารถปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ปลูกต้นไม้ไปด้วยเลี้ยงปลาไปด้วยก็เหมาะมากค่ะเอาไว้เป็นของขวัญนะคะและโอวาวานะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าทุกคนจะได้รับไอเดียการทำของขวัญพิเศษให้กับคนพิเศษนะคะวันนี้ก็ขอฝาก Facebook Fanpage นะคะไว้ทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็เป็นเว็บไซต์โอวานะคะติดตามข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นกับทางโอวาได้เลยนะคะแล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย